หลังฝนเนี่ยมันจะสดใสกว่าเสมอ เยี่ยมเลย ในช่วงที่มันมีวิกฤตมันก็จะมีโอกาสถูกไหมคะเพราะว่าหลังจากที่มีพายุเนี่ยพวกผลหมากรากไม้ที่ปลูกเอาไว้มันร่วงมาหล่นลงมาที่พื้นค่ะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็เลยเก็บผลไม้ที่ร่วงหล่นเนี่ยเอาไปทำเป็นเมนูแปรรูปเก็บไว้ทานได้มะม่วงหล่นเพียบเลยก็ต้องทำเป็นมะม่วงกวนไงคะ ว้าว นี่ไปที่บ้านบุตาโลตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาเลยหลังจากพายุถล่มลงมาอย่างที่คุณชนะบอกเลยอะมะม่วงกะล่อนน่ะที่มันสุกคาต้นอะค่ะมันก็เลยหล่นคือปกติมันบางทีมันก็เก็บไม่ทันใช่ไหมมันสุกคาต้นนะแล้วมันก็ร่วงหล่นลงมาเกลื่อนกลาดพื้นเต็มไปหมดเลยชาวบ้านเขาก็เนี่ยไปเก็บกวาดเศษซากต่างๆก็ไปเห็นมะม่วงใช่ไหมก็ไปเก็บมะม่วงกันเก็บมากินแหมกินเปล่าๆมันก็กินไม่ทันคุณดูสิมันเยอะขนาดเนี้ยเยอะมากเลยถ้าจะปล่อยทิ้งไว้มันก็เสียดายใช่ไหมคะก็เลยปิ๊งไอเดียนำมะม่วงเหล่านี้มาแปลรูปเป็นมะม่วงกวนซะเลยจะได้เก็บไว้ทานได้นานคุณยายสงอยู่สบายค่ะชาวบ้านบูตาโลเขาก็บอกวิธีการทำมะม่วงกวนแบบง่ายๆให้เราฟังด้วยนะสำหรับใครที่มีมะม่วงเยอะนะจะทำตามก็ได้เหมือนกันการทำมะม่วงกวนเนี่ยจะต้องใช้การบ่มมะม่วงทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าให้มะม่วงมันสุกงอมเต็มที่อะค่ะก็คือจะต้องทำการบ่มมะม่วงทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันให้มะม่วงมันงอมแล้วมันหวานขึ้นจากนั้นก็จะนำมะม่วงที่บ่มไว้มาปอกเปลือกออกนะคะใช้ช้อนขูดเอาแต่เนื้อนี่คือเนื้อมันนะขูดเนื้อมะม่วงมันออกมาค่ะเหลืองๆแบบนี้นำเนื้อมะม่วงที่ได้มาใส่กระทะตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็กวนสิคะคุณกวนไปเรื่อยๆเขาถึงเรียกมะม่วงกวนไงเอากวนไป2 ชั่วโมงอ่ะกวนจนมันเป็นเนื้อเนียนเนื้อเดียวกันนะคะเสร็จแล้วก็นำมะม่วงกวนที่ได้เนี่ยนะไปแผ่ลงบนแผ่นพลาสติกหรือบนใบไม้หรือบนใบตองแล้วก็ไปตากแดดแดดแรงด้วยใช่ไหมฟ้าหลังฝนใช่ไหมไปตากแดดจนมะม่วงเนี่ยแห้งสนิทเลยซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะขั้นตอนในการทำนะคะแบบนี้เพียงเท่านี้เองคุณเท่านี้จริงๆเพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันมีความหวานตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วไม่ต้องผสมแบะแซผสมอะไรเลยมะม่วงเปล่าๆเนี่ยกวนไปแล้วก็ตากไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มเติมเลยเหรอต้องใส่ค่ะเพราะมะม่วงมันจะมีความหวานอมเปรี้ยวแล้วเราบ่มให้มันสุกงอมก่อนให้มีรสหวานในตัวของมันก่อนนะคะเท่านี้เองคุณก็จะได้เป็นอาหารแปรรูปเป็นแบบผลไม้แปรรูปที่สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆแล้วโดยที่มันไม่เสียของแล้วก็ไม่เสียดายแล้วมันก็ไม่เน่าด้วยดีมากเลยนะเก็บไว้ทานกันไว้แจกกันบางทีทำขายเป็นรายได้ไปได้อีกนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะลองกินเนาะ